บายดีไหมครับสบายดีค่ะไม่สบายไม่มีโควิดสบายดีมากOkay, go ahead, open to Malachi. เปิดพระธรรมมาราคีด้วยกันนะครับ บทที่3 บทที่3 Okay, so we looked at the priests who were not really doing what they were serving God without reverence and without fear. จำได้ไหมครับครั้งล่าสุดเราดูถึงปุโรหิตใช่ไหมครับคนที่เป็นปุโรหิตแต่ว่าเขาไม่ได้รับใช้พระเจ้าเขารับใช้พระเจ้าแต่ว่าไม่ได้รับใช้ด้วยความยำเกรงพระเจ้า They were half-heartedly making offering and serving Him. ก็คือเป็นการที่เหมือนกับนมัสการพระเจ้าแบบครึ่งใจนะครับแล้วก็ในแสดงเห็นถึงได้เห็นถึงผ่านทางการนำเครื่องบูชามาถวายด้วย In a word, we talked about how in a word they were unfaithful. ถ้าสรุปเป็นคำสั้นๆเนาะก็คือว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อ And so in that sense, Malachi has already been speaking about the unfaithfulness of God's people. คือพระเจ้ามาราคีนะครับได้พูดถึงความไม่สัตย์ซื่อของประชาชนไปแล้วนะ But what he's going to do starting in verse 10. แต่ตั้งแต่ข้อที่2เป็นต้นมาเนี่ยนะครับข้อที่10มาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ We in chapter 2, my bad. Is he's going to talk about the unfaithfulness of other people. กำลังจะพูดถึงความสัตย์ซื่อของคนอื่นด้วยนะไม่สัตย์ซื่อของคนอื่นด้วย So he's going to talk about the men, just as a broad group of people. ก็คือว่าพูดถึงคนที่เป็นผู้ชายนะครับที่ความไม่สัตย์ซื่อของคนที่เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นหมายถึงว่าเป็นผู้ชายภาพรวมนะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง How they have loved and they have married foreign women. ก็คือผู้ชายเหล่านี้ที่เป็นคนอิสราเอลเนี่ยเขาไปแต่งงานข้ามไปแต่งงานกับชนชาติอื่นที่ไม่ใช่อิสราเอลนะ And the problem with that in their day and age แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้ามองในยุคนั้นนะครับ is if you do that, it's going to be easy for you to worship foreign false gods. การที่เราไปแต่งงานกับคนข้ามชาติเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปนมัสการพระของคนต่างชาติตามคนที่เราแต่งงานด้วย Okay, so let's go ahead and read here just verse 10. มาราคีบทที่2ข้อที่10นะครับบอกว่าเราทุกคนมิได้มีบิดาคนเดียวดอกหรือพระเจ้าองค์เดียวได้ทรงสร้างบ้านเรามิใช่หรือแล้วทำไมเราจึงทรยศต่อการกระทำให้พันธสัญญาของบรรพบุรุษของเราสาทาน So here Malachi he kind of zooms out from the priest. ก็ตรงนี้นะครับมาราคีเหมือนถอยหลังมาจากคนที่เป็นปุโรหิตแล้วนะครับหลังจากพูดจากปุโรหิตก็ถอยออกมาก้าว And he puts the focus on the whole nation. แล้วก็เหมือนกับให้เขานี้มาพิจารณาดูทั้งชาติเป็นภาพรวม Because the whole nation has the same father. แล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบิดาของชนชาติอิสราเอลเนี่ยมีบิดาองค์เดียวกัน He could either mean father as in God the Father. คือหมายถึงว่าบิดาตรงนี้หมายถึงว่าบิดาพระเจ้าพระบิดาก็ได้นะครับ Or he could be talking about Jacob. He could talk about the patriarchs. แล้วก็รวมถึงอับราฮัมอิสอัคแล้วก็ยาโคบที่เป็นเหมือนกับบิดาของชนชาติอิสราเอลทั้ง3คนนั้นก็ได้ But he says, has not one God created us all? แต่สรุปแล้วเนี่ยก็ยังสรุปได้นะครับว่าเขาถามว่าไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวเหรอที่ได้สร้างทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย So he's trying to reinforce the fact that there's unity, that they're the one people of God. พูดง่ายๆนะพระเจ้ากำลังจะบอกว่าคนของพระเจ้าเนี่ยมีความเป็นหนึ่งนะครับก็คือหมายถึงว่าพระเจ้าเนี่ยได้สร้างเขาทุกคนนั่นแหละนะครับ And as his covenant people, แล้วในฐานะที่เขาเป็นคนตามพันธสัญญาที่ทำกับพระเจ้าเนี่ย their relationship among each other should be an intimate ก็ relationship. คือเขาบอกว่าเมื่อคนเหล่านี้ทำพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคนในชาติที่อยู่ในพันธสัญญาเดียวกันก็ควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่สัตย์ซื่อต่อกันด้วย And that's why he asked that third question, why are we faithless to one another? ฉะนั้นเนี่ยเป็นคำถามนะครับที่เขาจึงถามชนชาติของพระเจ้าว่าทำไมเนี่ยจึงทำให้พันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยเป็นสาทานไป Because he's saying when God's people are unfaithful to one another, เพราะว่าบางทีเราจะสอนเราว่าเมื่อคนของพระเจ้าเนี่ยไม่สัตย์ซื่อต่อคนของพระเจ้าด้วยกันเองเนี่ยนะครับ we are also unfaithful to him. ก็เป็นการที่คนคนนั้นเนี่ยไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไปด้วย Right? So sometimes I can see this in my house. ผมก็เห็นภาพจากในบ้านของผมด้วยนะครับ Our kids, they start to fight. They're hitting each other, screaming. ลูกของผมก็ทะเลาะกันนะครับแล้วก็ชกกันนะครับแล้วก็เริ่มตะโกนใส่กันนะครับผม And they're not hitting us, and they're not screaming at us. คือลูกเนี่ยนะครับไม่ได้มาชกผมไม่ได้มาตีผมแล้วไม่ได้ตะโกนใส่ผมนะ
but we're telling them to stop. แต่พวกผมก็บอกให้เขาหยุดนะ We're telling them Dad's going to spank you. เพราะว่าถ้าไม่หยุดเนี่ยพ่อจะตีก้นแล้วนะ And they're wondering like, well, why are you guys so upset? Because we're fighting each other. แล้วลูกก็ถามผมนะว่าทำไมพ่อกับแม่ต้องเสียใจด้วยเพราะว่าคนที่ตีกันคือเขาสองคนนะไม่ใช่มาตีกับพ่อกับแม่กันหน่อย I'm upset because you're brother and sister and you're supposed to love one another. แต่ว่าที่เสียใจก็เพราะว่าพ่อใช่ไหมอยากเห็นพี่น้องรักกันใช่ไหมครับแต่กลับมาตีกัน When we brought you into the world and we hope that you will imitate us and you will not act like this. ก็คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะเวลามีลูกก็อยากจะให้ลูกเนี่ยได้แบบอย่างที่ดีของพ่อของแม่เนาะแล้วก็รักกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกัน Like if you're a good parent, then you have certain expectations of your children. ปกติคนที่เป็นพ่อแม่ที่ดีเนี่ยจะต้องมีความคาดหวังที่ดีให้ลูกถูกไหมครับ Right? So that's how it is with God. He has expectations of his people. ฉะนั้นเหมือนกันนะครับพระเจ้าเองเนี่ยก็มีความคาดหวังปรารถนาดีให้กับชนชาติของพระองค์ด้วย There's a certain way that he wants us to act toward one พ another. ระเจ้าเนี่ยอยากให้เรามีประพฤติต่อกันนะในแบบที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ And if it hasn't registered yet, let this sink in right now. แล้วก็สำหรับบางคนนะครับที่เหมือนกับฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะครับอยู่ตรงนี้อยากจะให้เก็ตตรงนี้เลยนะ To be unloving, unkind, untrustworthy, การที่เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่รักกันการที่เราเป็นคนที่ทำไม่ดีต่อกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่คนอื่นไว้ใจเราไม่ได้เนี่ยครับ unmerciful, unforgiving, ungenerous, การที่เราไม่มีเมตตาการที่เราไม่มีน้ำใจการที่เราไม่ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ uncaring, impatient, and unfaithful, การที่เราเนี่ยไม่ใส่ใจไม่มีความอดทนแล้วก็ไม่สัตย์ซื่อต่อกันเนี่ยนะครับ to be like this with one another การที่เป็นผู้ทั้งหมดเหล่านี้ท่ามกลางผู้เชื่อด้วยกันเองนะครับ is to do the exact same thing to ก็ God. เหมือนกับเราทำกับพระเจ้าโดยตรง Right? We have to understand that. ขอให้เราเข้าใจเรื่องนี้นะครับ So as I touched on, there's a very specific way that the men of Israel at this time แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพระเจ้ากำลังพูดถึงผู้ชายที่เป็นชนชาติอิสราเอลที่เป็นผู้ชายในเวลานั้นนะพวกเขาเนี่ยไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าด้วยวิธีการอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงเลย specific way that they're being unfaithful. ก็เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่เขาแสดงความไม่สัตย์ซื่อของเขาต่อพระเจ้าเนี่ย Let's read 11 and 12. ลองดูข้อ 11 12ทุกที11 12นะบอกยูดาห์ก็ทรยศการน่าเกลียดน่าชังเขาก็ทำกันในอิสราเอลและในเยรูซาเล็มเพราะว่ายูดาห์ได้กระทำให้สถานศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงรับนั้นสาทานและได้ไปแต่งงานกับบุตรีของพระต่างด้าวขอพระเจ้าทรงกำจัดชายคนใดๆที่กระทำเช่นนี้ทั้งครอบครัวเสียจากเต็นท์ของยาโคบถึงแม้ว่าเขาจะนำเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าจอมโยธาก็ตามเถิด So these men have taken up, not all of them, but some men that have taken up foreign wives, and these foreign wives have false gods. คืออย่างนี้นะครับคือคนอิสราเอลที่เป็นผู้ชายในเวลานั้นบางคนไปแต่งงานกับคนต่างชาติแล้วทีนี้คนต่างชาติที่ไปแต่งงานด้วยเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยเขาก็มีนมัสการพระอื่นของเขาเป็นพระต่างชาติ And then they didn't say, hey, I'm going to get married to you if you stop worshiping the false แล้ว god. ผู้ชายอิสราเอลเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้บอกนะถ้าเลิกนมัสการพระอื่นเดี๋ยวเราจะแต่งงานโดยไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ No, they married them knowing they're going to continue to worship those แต่ gods. คือแต่งงานทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าคนเหล่านี้ยังนมัสการพระอื่นอยู่แล้วก็รู้ว่าคนเหล่านี้ก็คงจะนมัสการพระอื่นต่อไปด้วย And this is why God did not want his people intermarrying with people from foreign อัน nations. นี้เป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมพระเจ้าไม่อยากให้แต่งงานกับคนต่างชาติก็เพราะว่าคนเหล่านี้เขานับถือพระต่างชาติ It's not because God is racist, คือพระเจ้าเนี่ยคือเรื่องเชื้อชาตินี่ไม่ได้เป็นความสำคัญของพระองค์นะ right? Even today, any one of you guys who is single, you can go marry any Christian anywhere in the คือ world. ทุกวันนี้ของเราก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะคือเราเป็นคนไทยใช่ไหมแต่เราจะไปแต่งงานกับคนชาติอะไรก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเขามีความเชื่อเดียวกับเราก็เป็นคริสเตียน So this has nothing to do with ethnicity. ฉะนั้นมันอีกครั้งครับไม่ได้เกี่ยวกับพงศ์พันธุ์หรือเชื้อชาตินะครับ It has everything to do with faithfulness to God. แต่เกี่ยวกับเรื่องความสัตย์ซื่อที่มีต่อพระเจ้า So let me just say a couple of general things about marriage ก็ผมอยากจะพูดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการแต่งงานนะครับ and look at an example from the life of King David's son. แล้วก็อยากจะให้เราดูตัวอย่างจากชีวิตของลูกชายของกษัตริย์ดาวิด Solomon tells us what not to do. แล้วก็คือซาโลมอนนั่นเองนะครับเพราะซาโลมอนเนี่ยก็ได้สอนเรานะครับว่าอย่าทำแบบไหนนะ Okay, so first, the purpose of marriage is for husbands and wives to help each other become beautiful before God. อย่างแรกเลยนะครับการสมรสนะครับการแต่งงานนะเป้าหมายอย่างที่หนึ่งเลยนะครับก็คือสามีภรรยาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเหมือนกับสนับสนุนเสริมสร้างกันเพื่อจะให้อีกฝ่ายหนึ่งมีชีวิตที่สวยงามเหมือนพระเยซู
right? If you come into marriage and you think the purpose is anything other than that, คือถ้าเกิดใครก็ตามที่แต่งงานโดยมีวัตถุประสงค์ในการแต่งงานเนี่ยผิดไปจากข้อเมื่อกี้นะครับ then you're not understanding what God made marriage for. แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วพระเจ้าสถาปนาการสมรสไว้เพื่ออะไร It's two people that come together and they have a common purpose for one another. ก็คือมีสองคนใช่ไหมครับที่เขามีวัตถุประสงค์มีใจอย่างเดียวกันต่อซึ่งกันและกันเนี่ย Right? It's a man and a woman who are fixated on God. คือมีชายคนหนึ่งและหญิงคนหนึ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยจับจ้องที่พระเจ้า Who are both living to honor Him, to please Him, and to bring Him glory. แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและให้พระเจ้าเนี่ยได้รับเกียรติ It's a man and a woman who are longing for the day when they stand before God in His throne room. เป็นสองคนที่วันหนึ่งเนี่ยปรารถนายืนอยู่บนพระพักตร์ของพระเจ้าหน้าบัลลังก์ของพระองค์ And each of them are holy and spotless and without blemish. และทั้งสองคนนะครับจำพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์และปราศจากกรรมผิดไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย So Jesus is the one who ultimately accomplishes that for all of us. แน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ที่ทำภาพนี้ให้สำเร็จเพื่อเราแล้วคือพระเยซูนะพระองค์เป็นผู้เดียวที่ทำให้ภาพนี้สำเร็จเพื่อเรา But the rest of our lives until we're in the throne room is about becoming more holy. แต่ว่าในชีวิตของเราทุกๆวันเนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่เราได้ปรากฏตัวจนพบพระของพระเจ้าที่หน้าบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยเราก็จะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อชีวิตของเราจะบริสุทธิ์มากขึ้นทุกๆวัน And what marriage is, it's the greatest relationship on earth towards that end. แล้วก็การสมรสนะครับการแต่งงานเนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่พระเจ้ามอบให้มนุษย์ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะสมที่สุดที่ดีที่สุดเพื่อจะช่วยเราเนี่ยไปถึงเป้าหมาย It's this opportunity for two people, man and woman, to come together and make one another as beautiful in Christ as they can be. คือง่ายๆนะครับการแต่งงานเนี่ยเป็นเหมือนกับโอกาสนะที่คนสองคนเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะให้สวยงามที่สุดเหมือนพระคริสต์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ And every human relationship is actually about that. แล้วจริงๆแล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกคนเนี่ยพวกเราที่เป็นผู้เชื่อนะครับก็ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วย But obviously, we all don't sleep in the same bed together. แต่ก็ปกติเราก็ไม่ได้นอนเตียงเดียวกันทุกคนนะฮะ We don't live in the same เราไม่ house. ได้นอนภายใต้หลังคาเดียวกันทุกคนนะ Right? This is a special เพราะฉะ relationship. นั้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมาก All right, here's the second general thing about อย่าง marriage. ที่สองนะครับอันนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับแต่งงานนะครับ Marriage, as God intends it, will be shaped by the gospel and reveal the gospel. คือการสมรสที่แท้จริงนะตามพระวจนะของพระเจ้านั้นก็คือต้องเป็นการสมรสที่เป็นตามพระวจนะและสำแดงพระวจนะตามพระวจนะและสำแดงพระวจนะ So any marriage that is not based on the gospel ก็คืออะไรก็ตามเป็นการแต่งงานที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งพระวจนะหรือพระกิตติคุณของพระเยซู is not going to be marriage as God intended. ก็ไม่ใช่การสมรสตามแบบที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เป็นตั้งแต่แรก So the gospel, again, in simple words. ถ้าเกิดเราสรุปข่าวดีพระกิตติคุณของพระเจ้าแบบเป็นคำเดียวนะ Actually, Tim Keller, one of my favorite preachers, said ไม่ that. ใช่ตัวผมนะแต่เป็นนักเทศน์คนหนึ่งที่ผมชอบมากนะ He says, we are more sinful and flawed in ourselves than we ever dared believe. คืออย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าการข่าวดีนี่คือว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปมากกว่าที่เรากล้าจะเชื่อว่าเราบาป And yet we're more loved and accepted in Jesus than we ever dared to hope. แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรากลับได้เป็นที่รักของพระเจ้ามากยิ่งกว่าที่เราจะคิดฝันได้ Right? So that's the gospel. นั่นเป็นพระกิตติคุณ And when both husband and wife build their life on this truth, แล้วถ้าเกิดคู่บ่าวสาวเนี่ยคู่คนแต่งงานเนี่ยเขาสร้างชีวิตของเขาบนรากฐานความจริงข้อเมื่อกี้คือพระวจนะของพระเจ้า when the gospel is the thing that holds the most weight in both of our lives, เมื่อทั้งสองคนเนี่ยให้พระวจนะของพระเจ้าหรือว่าให้พระกิตติคุณเมื่อกี้เป็นเหมือนกับสิ่งที่มีน้ำหนักที่สุดในการแต่งงานเนี่ย then you can apply the saving power of the gospel to marriage. เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยนำฤทธิ์อำนาจเดียวที่นำความรอดมาถึงเราเนี่ยก็เป็นฤทธิ์อำนาจเดียวที่ทำงานอยู่ใน And you การ will สมรส have this human relationship of power and beauty that shows everybody else what the gospel is. แล้วก็การสมรสของเราเนี่ยจะเป็นการสมรสที่ทรงพลังมากแล้วก็สวยงามมากจนทำให้คนได้เห็นพระเยซูคริสต์ได้ Right? So marriage becomes beautiful because it reflects the gospel. ที่การสมรสมันสวยงามก็เพราะว่าการสมรสเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงข่าวดีที่มีทางพระเยซู Each person is making sacrifice that bring beauty from ashes. คือทั้งสองคนใช่ไหมต่างฝ่ายต่างทำไมเสียสละให้กันใช่ไหมครับแล้วก็เห็นคุณค่าในชีวิตของซึ่งกันและกัน And it's powerful because it gives life to the gospel.
แล้วก็การที่เป็นแบบนั้นนะครับการสมรสของเราก็จะทำให้เหมือนกับพระกิตติคุณของพระเจ้าเนี่ยมันมีชีวิตแบบให้เห็นได้จริงๆผ่านชีวิตคน If you have this vibrant gospel-centered marriage, ถ้าเกิดครอบครัวของเราในการสมรสของเราเป็นครอบครัวที่หรือเป็นการสมรสที่มีพระเยซูคริสต์มีพระกิตติคุณมีพระวจนะของพระองค์เป็นศูนย์กลางเนี่ย then other people will look at your marriage and say, I've never seen anything like what these two people have. คือเมื่อคนมองเห็นการสมรสของเราครอบครัวของเราเขาต้องพูดเลยว่าเขาไม่เคยเห็นครอบครัวไหนเป็นอย่างนี้เขาไม่เคยเห็นการสมรสแบบนี้ที่ไหนมาก่อน They genuinely love one another. ที่ทั้งสองคนเนี่ยรักกันด้วยจริงใจ They forgive one another. แล้วก็อภัยให้กันได้ They bear with one โอ้โห another. แล้วก็อดทนต่อซึ่งกันและกัน And they're always selflessly serving one แล้ว another. ก็ต่างฝ่ายต่างรับใช้กันและกันเนี่ยปฏิบัติซึ่งกันและกันโดยไม่คิดถึงตัวเองเลย Right? If people look into a marriage and they see people that are that sacrificial and put the other person's interest above their own, คือถ้าเกิดเขามองมาในการสมรสแล้วเห็นคนหนึ่งที่เสียสละได้แล้วก็สามารถให้ความต้องการคนอื่นสำคัญกว่าความต้องการของเขาเอง then they're seeing a picture of what Jesus did for all of humanity. นั่นแหละครับสะท้อนภาพของพระเยซูคริสต์ที่ทรงกระทำเพื่อเราด้วย So that's kind of, I would say, the why and the what of marriage. นั่นก็เป็นเหมือนกับในส่วนของเรียกว่าอะไรความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการสมรสนะครับเรียกว่ามันคืออะไรแล้วมันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเนาะ And then, as I said, we can look at Solomon. So if you go to 1 Kings 11, แล้วก็เราจะมาดูตัวอย่างของซาโลมอนนะครับลองคลิกไปด้วยกันนะครับพงศ์กษัตริย์1พงศ์กษัตริย์บทที่11นะครับ there's this man who is David's son, มีคนหนึ่งนะครับก็คือคนเนี้ยชื่อซาโลมอนเนี่ยเป็นลูกของดาวิดนะครับ and he did not come into marriage for the right reason. แล้วก็ซาโลมอนเนี่ยเขาแต่งงานเนี่ยโดยวัตถุประสงค์คือไม่ได้เป็นตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าคือแต่งแบบผิดนะ And therefore, he ended up in the opposite place of where marriage is supposed to take ฉะ you. นั้นผลที่ส่งต่อมาคืออะไรนะแทนที่การสมรสที่ถูกต้องจะพาเราไปจุดหมายปลายทางหนึ่งใช่ไหมการสมรสที่ผิดก็พาเขาไปสู่จุดหมายปลายทางตรงกันข้ามกับที่พระเจ้าทรงกำหนดการสมรสมาให้เลย And as we talk about him, I want to make sure everyone is listening. แล้วก็คือที่พูดตรงนี้นะครับอยากให้ทุกคนเลยนะทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังนะ Some of us are married and some of us are not married บาง yet. คนในห้องนี้แต่งแล้วบางคนยังไม่แต่งนะ And I don't know if you're not married, I don't know if you're dating somebody. แล้วสำหรับคนที่ยังไม่แต่งนะครับไม่รู้ว่ากำลังเดทใครหรือเปล่านะครับ If you are, I don't know who it is. แล้วก็ถึงกำลังเดทก็ไม่รู้อยู่ดีนะ I don't know who you've dated in the แล้ว past. ก็ไม่รู้ว่าเดทมากี่คนแล้วด้วยนะ I don't know who you're considering dating right แล้ว now. ก็ไม่รู้ว่ามีความประสงค์จะไปเดทกับใครด้วยหรือเปล่านะ But I can't communicate enough how careful you need to be. แต่ผมเนี่ยไม่สามารถเรียกว่าอยากจะให้ทุกคนแบบระวังจริงๆในเรื่องนี้ How you need to consider what we just talked about and ask yourself, คืออยากจะให้เรากลับไปถามตัวเองในเรื่องที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ is the person I'm dating or thinking about dating, are they going to help me look more like Jesus? ให้ถามตัวเองเลยนะครับว่าคนที่เรากำลังเดทอยู่ก็ดีหรือคนที่เราอยากจะไปเดทกับเขาก็ดีเนี่ย ไอ้คนเนี้ยเขาจะช่วยให้เราเป็นเหมือนคริสต์มากขึ้นไหม Does their heart beat for Jesus? หัวใจของคนนั้นเนี่ยเต้นเพื่อพระคริสต์ไหม Are they specifically wanting me to look more like him? แล้วลองถามแล้วก็คนนั้นที่เรากำลังเดทอยู่หรืออยากจะไปเดทเนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยเป็นเหมือนพระคริสต์ไหม Will this marriage, will this relationship be built on what he has done, who he is and what he's done? แล้วจะเป็นไปได้ไหมว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะนำไปสู่ชีวิตที่ตั้งอยู่บนรากฐานในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำเพื่อเราแล้วก็อยากจะให้เรากระท If I marry her, if I marry him, ำถ้าเราแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ will the people around us see Jesus because of our marriage? คนที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยเขาจะเห็นพระเยซูคริสต์เพราะการสมรสของเราไหม It's crucial that we marry people who worship Jesus in all of life. มันสำคัญจริงๆนะครับสำคัญจริงๆเลยที่เราจะแต่งงานกับคนที่พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางของชีวิตเขา Who are being changed by Jesus in all of คน life. ที่ยอมให้พระเยซูคริสต์เนี่ยเปลี่ยนทุกแง่มุมในชีวิตของเขา Who are trying to obey Jesus in all of คือ life. คนหนึ่งที่เขาพยายามจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ในทุกแง่มุมในชีวิตของเขา And I'm telling you, this is like the greatest warning I can give you. แล้วก็ผมจะพูดได้เลยนะครับว่าเนี่ยเป็นคำเตือนที่เขาเรียกว่าคำเตือนที่รุนแรงที่สุดที่ผมจะเตือนให้คุณได้แบบสำคัญที่สุดเลย If you marry somebody different than that, ถ้าพี่น้องไม่ได้แต่งงานกับคนที่บรรยายไปเมื่อกี้ you're going to end up like this guy Solomon. พี่น้องจะมีจุดจบเหมือนซาโลมอน And you're going to end up like the people being rebuked by Malachi. แล้วพี่น้องก็จะจบลงเหมือนกับคนเหล่านั้นที่มาราคีกำลังตักเตือนกัน Okay, let's check out 1 Kings 11, 1 through 4. พี่น้องลองดูนะครับ1 พงศบทที่11ข้อที่1ถึง4ครับพระราชาซาโลมอนทรงรับหญิงต่างด้าวหลายคน
นอกจากธิดาของฟาโรห์มีหญิงคนโมอับคนอัมโมนคนเอโดมคนไซดอนคนฮิตไทต์เป็นของประชาชาติซึ่งพระเจ้าตรัสกับอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายอย่าเข้าไปแต่งงานกับเขาทั้งหลายหรืออย่าให้เขามาแต่งงานกับเจ้าเพราะเขาจะหันจิตใจของเจ้าไปตามพระของเขาเป็นแน่ซาโลมอนทรงติดพันกับคนเหล่านี้ด้วยความรักพระองค์มีมเหสี700และนางห้าม300และบรรดามเหสีของพระองค์ก็ทรงหันพระทัยของพระองค์ไปเสียเพราะอยู่มาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้วมเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่นและพระทัยของพระองค์หาได้ตรงทีเดียวต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ดังที่พระทัยของดาวิดราชบิดาของพระองค์ไม่ His number one problem, man, that's just too many women. มันมีอย่างนี้แหละปัญหาแรกเลยครับผู้หญิงเยอะเกินนะ That's just crazy. มันจนแบบเป็นจำนวนที่บ้ามากเลยนะ No, but seriously, that is crazy. แน่นอนนะครับจำนวนตัวเลขนี้บ้าแน่นอนนะฮะ But you see what happened to him because he's taking all these concubines and all these wives from other nations. แต่หลักๆนะครับลองดูผลที่เกิดขึ้นของการแต่งงานกับหญิงต่างดาวที่นมัสการพระอื่น It says 3 times it talks about his heart being turned away to other gods. 3 ครั้งพระคัมภีร์ย้ำเลยนะครับว่าหัวใจของซาโลมอนถูกหันให้หนีออกจากพระเจ้าไป It says his heart is not holy, it's not totally true to the living God. แล้วก็บอกว่าไงครับหัวใจของเขาเนี่ยไม่ได้ตรงทีเดียวคือไม่ได้มีแต่พระเจ้าองค์เดียวตลอดเวลา Do you guys know the famous line that was said about David in relation to his heart? พี่น้องครับมีถ้อยคำหนึ่งนะครับเป็นสำนวนภาษาอังกฤษครับไม่ชัดในภาษาไทยแต่มันโด่งดังมากในภาษาอังกฤษ It was a man after God's own คื heart. อดาวิดเนี่ยเป็นคนที่มีแสวงหาพระทัยของพระเจ้าแบบสุดๆนะ And this is his son. แล้วก็คนนี้ซาโลมอนเป็นลูกของดาวิดนะ And it says, no, he's not a man after God's heart. พระคัมภีร์บอกว่าซาโลมอนไม่ได้เป็นคนที่แสวงหาพระทัยของพระเจ้าแบบสุด His heart has gone after other ๆ gods. แต่หัวใจของซาโลมอนเนี่ยได้หลงเจิญไปตามพระ And that happened because he's running after all of these foreign women. แล้วต้นเหตุก็มาจากซาโลมอนไปวิ่งตามผู้หญิงต่างชาติเหล่านี้ So a couple of times here in Thailand, I have broken the traffic law and it put me in a precarious situation. คืออยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมทำผิดกฎหมายจราจรหลายทีนะแล้วก็ทำให้ผมต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะ Both of them had to do with the motorcycle. 2 ทีนี่ขับมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่เลยนะ Ruth knows about one of them because I had to phone him. มีครั้งหนึ่งรู้ดีนะเพราะผมต้องโทรเรียกรถเลยนะ So one time I'm on the way to pick up the kids from school. มีครั้งหนึ่งนะครับผมกำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปรับลูกที่โรงเรียน And I didn't wear the helmet. แต่ผมไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ It was very close. I lived very close คือ to school. มันใกล้โรงเรียนไงฮะ And so they have like the stop where they get all the motorcycles. แล้วก็มันก็จะมีเหมือนกับด่านดักใช่ไหมคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย And I don't have enough cash. แล้วก็ผมไม่มีจ่ายเงินพอจะจ่ายค่าปรับด้วยทางนะ I have the Farong price, you เพ know. ราะว่าผมมีเป็นราคาฝรั่งนะ So I called Ruth and he can't really help with the situation. He's like, you're breaking the law, man. แล้วก็โทรหาลูกก็บอกว่าก็คุณผิดกฎหมายจริงๆนี่หว่าอะไรเงี้ย So I have to like arrange by phone for somebody else to go get the kid. It was a mess. I couldn't be in both places, ก็เลย right? แบบว่าเนื่องจากติดอยู่ตรงนั้นเนาะก็รับลูกไม่ได้มันวุ่นวายมากต้องหาคนไปรับลูกแทนนะ And then another time, me and Bobby Joe are both on the motorbike. มีครั้งหนึ่งนะครับภรรยาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปนะ And like I always do, I'm lazy and I park the motorbike in front of Seacon on the sidewalk. แล้วก็เหมือนกับทุกครั้งนะผมขี้เกียจนะไปหาที่จอดนะผมก็จอดตรงฟุตบาทหน้าซีคอนเลยนะ Because the motorbike parking is too far. I don't want to walk. I'm like a Thai person. เพราะว่าผมเนี่ยเริ่มเป็นเหมือนคนไทยแล้วนะครับที่จะไปจอดอีกที่นะ So we come back and again, we have to get the kids in 20 minutes. แล้วก็คือต้องไปรับลูกภายใน20 นาทีนะ And there's the lock on my bike. แล้วก็เจอล็อกล้อนะฮะ And I find a police officer and say, hey man, 500 baht, whatever, man, just get this off. I gotta go. ไปบอกคนที่เป็นนายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าปรับเท่าไหร่ก็บอกมาจะรีบจ่ายจะรีบไปแล้วนะ He says, no, you have to go up to Patanakan Sinapraman แล้วก็แต่บอกว่าไม่รับจ่ายแทนภาพนะครับต้องไปที่สถานไปสอนอนะ and pay 600 baht. แล้วก็จ่าย600 บาทนะ Oh my goodness. And so I have to take a motorbike taxi all the way ผมก็เลยต้อง there and back. นั่งวินที่วินมอเตอร์ไซค์นะไปกลับนะ And so I had to send Bobby Joe and the taxi to get แล้ว the ก็ kid. ต้องให้บ๊อบบี้โจเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปรับลูกแทน
But the whole point is 2 times I'm breaking the law. คือประเด็นคือทั้ง2 ทีผมผิดกฎหมายทั้งคู่นะฮะ And it made my life difficult because I could not be in 2 places. แล้วก็มันทำให้ผมลำบากเพราะผมไม่สามารถไปอยู่2 ที่ในเวลาเดียวกันได้ And this is how our heart is. แล้วนั่นเป็นหัวใจเราด้วย This is how our affections are. นี่เป็นเรื่องของว่าหัวใจเราปรารถนาอยากได้อะไร Maybe for a time in his life, Solomon, he was making it work. พี่น้องครับผมมั่นใจเลยว่ามีบางช่วงเวลาในชีวิตนะโซโลมอนคงจะสามารถรักพระเจ้าได้แหละ His heart's beating for God, but it's also beating for these women and their แต่ gods. ปรากฏว่าวันหนึ่งหัวใจเขาอาจจะเต้นเพื่อพระคริสต์ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็เต้นเพื่อพระต่างชาติของผู้หญิง Because it says here it didn't really profoundly impact him until he was older. แล้วก็อย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าคือมันไม่ชัดเจนในชีวิตของโซโลมอนจนกระทั่งเขาแก่เพิ่งเห็นชัดเจนว่าเขาไปหาพระอื่นแล้ว But before long, his heart was divided. แต่พี่น้องครับไม่ช้าไม่นานนะสุดท้ายโซโลมอนก็ถูกหันใจไปอยู่ดี He did not have affections for just the one true God. สุดท้ายนะเขาไม่สามารถที่จะจดจ่อและรักพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าที่แท้แต่องค์เดียวได้ He was trying to be in 2 places at once, but it's impossible. คือโซโลมอนพยายามจะไปทั้ง2 ทางเลยถูกไหมฮะแต่สุดท้ายเนี่ยโซโลมอนไปไม่ได้ And if you read the next 4 verses, and we're not going to do that right แล้ว now, ก็จริงๆอยากให้ทุกคนกลับไปอ่านอีก4 ข้อต่อจากนี้ไปนะครับ but you'll see he even starts to build altars for these เพราะ gods. สุดท้ายนะครับโซโลมอนเนี่ยเริ่มไปสร้างแท่นบูชาพระของผู้หญิงเหล่านี้ให้ผู้หญิงเหล่านี้ด้วยนะ Right? He's trying to please his wives, and the way that you do that is you help your wife to worship their ก็ gods. เป็นวิธีเอาใจภรรยาของโซโลมอนใช่ไหมจะเอาใจภรรยาทำไไงก็สร้างแท่นบูชาของพระของภรรยาให้ไง And here's my promise to you. และนี่เป็นคำสัญญาคำมั่นสัญญาที่ผมมอบให้กับทุกคนนะครับ If you marry somebody who does not worship the living God, ถ้าพี่น้องได้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้นมัสการพระเจ้าจริงแท้ right? There's a chance that they might become a believer. แน่นอนนะมันมีโอกาสอยู่นะที่เขาจะมาเป็นผู้เชื่อแน่มันมีโอกาส It's possible. มันเป็นไปได้ Some of us, we have a story like that. แล้วก็สำหรับเราบางคนมีคำพยานที่สามารถเล่าได้ด้วยนะ But why even risk? แต่ทำไมต้องเสี่ยงครับ Like, why even take a chance like that? ทำไมต้องไปเดิมพันกับสิ่งแบบนี้ Because what happens if you fall in love with this person and they don't become a Christian? แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอุตส่าห์ไปตกหลุมรักคนหนึ่งแล้วคนนี้สุดท้ายเขาไม่ได้นมัสการพระเดียวกับเรา So I promise you, if you follow Solomon's example, it's most likely going to go bad for you. ฉะนั้นนะครับผมเป็นคำมั่นสัญญาที่ผมให้ไว้คือว่าถ้าทุกคนเดินตามโซโลมอนนะครับมันก็มีโอกาสที่จะไปจบแบบเดียวกับโซโลมอน The crazy thing about this dude Solomon is the Bible says he was the wisest man who ever lived on แล้ว earth. สิ่งที่มันมหัศจรรย์เกี่ยวกับโซโลมอนก็คือพระคัมภีร์บันทึกไว้เลยนะครับว่าโซโลมอนเนี่ยเป็นผู้ชายที่ฉลาดที่ For สุด somebody so wise, he did something pretty stupid over and over and แต่ over again. สำหรับผู้ชายที่ฉลาดที่สุดนะเขากลับทำเรื่องโง่ที่สุดเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า Right? Because he's not thinking with his brain. เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ได้คิดด้วยสมองถูกไหมฮะ He's thinking with his feeling. เขาคิดด้วยความรู้สึก Right? So rather than drawing him closer to God, Solomon and helping him to bear the image of God, these women are tearing him apart. ฉะนั้นเนี่ยแทนที่ผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยจะช่วยสร้างโซโลมอนให้เหมือนพระคริสต์แล้วนำช่วยผลักโซโลมอนเนี่ยให้เหมือนใกล้ชิดพระคริสต์มากขึ้นเนี่ยผู้หญิงเหล่านี้กลับดึงโซโลมอนให้ออกจากห่างจากพระองค์ The purpose of marriage is to make us more godly, แน่นอนนะครับการแต่งงานก็เพื่อเราจะเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้นเนาะ but Solomon become more worldly. แต่โซโลมอนกลับเป็นเหมือนโลกมากขึ้นทุกที And his story doesn't end well. Like God is going to say, I'm going to take your kingdom from you. แล้วก็สุดท้ายนะเรื่องจบไม่ดีเลยนะครับพระเจ้าเนี่ยฉีกอาณาจักรของโซโลมอน And actually, if you pick up 1 Kings 11 here and read the rest of the story, you'll see his downfall. แล้วก็จริงๆถ้าเกิดอ่านแค่จบบทที่11นี้นะครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นการบทสุดท้ายบทจบลงของโซโลมอนเป็นยังไง The only reason like God doesn't pretty much strike him dead is because he made promises to David. แล้วก็สาเหตุจริงๆสาเหตุเดียวที่พระเจ้าไว้ชีวิตโซโลมอนนะมันคือหมายถึงว่าไม่ได้แบบเป็นคนแบบคือไม่ได้ตัดสินประหารชีวิตเนี่ยก็เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเคยทำพระสัญญาไว้กับดาวิดซึ่งเป็นพ่อของโซโลมอนอีกทีนึง So this marriage made him more worldly. การแต่งงานครั้งนี้ทำให้โซโลมอนเนี่ยเป็นเหมือนโลกมากขึ้น It was making the people in Malachi more worldly. แล้วก็ทำให้คนในยุคสมัยของมาราคีเป็นเหมือนโลกมากขึ้น And I'm telling you, chances are, if you do this, it will probably make you more worldly. และมันมีโอกาสมากนะพี่น้องถ้าพี่น้องเดินตามสายนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะทำให้พี่น้องเป็นเหมือนโลกมากขึ้นด้วยเช่นกัน I have Christian friends back in America.
ผมมีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนอยู่ที่อเมริกาครับ and they married non-Christian men and women. แล้วก็ผู้คนเหล่านี้เนี่ยเขาไปแต่งงานกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนทั้งแต่งผู้ชายแต่งผู้หญิงนะ And I can't show you a single one where the other person became Christian. แล้วก็ไม่มีเพื่อนผมสักคนเดียวเลยนะครับที่สุดท้ายพาคนนั้นมาเป็นผู้เชื่อไม่มีสักคนเดียวเลย And some of my friends, they're still a Christian and still praying and encouraging and hoping that their spouse comes to Christ. ก็ยังพอมีบางคนนะครับที่ยังอดทนอธิษฐานเผื่อแล้วก็พยายามประกาศก็ยังมีนะ But some of them are no longer Christian themselves. แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับที่ไม่เป็นคริสเตียนแล้ว Right? And that's what I'm saying. Why take that chance? ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อวันนี้ทำไมต้องเสี่ยง God forbid it strongly for that reason. และนี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าเนี่ยห้ามอย่างหนักแน่นในเรื่องนี้ Okay, with that said, let's jump back to Malachi 2. ขอกลับมาที่มาราคีเมื่อกี้นะบทที่2นะครับ There's a second thing he rebukes them for. ลองดูนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พระเจ้าดุผ่านมาราคี Read 13 to 16. ลองดูข้อ13ถึง16นะครับบอกว่าแล้วเจ้าได้กระทำอย่างนี้อีกด้วยคือเจ้าเอาน้ำตารดทั่วแท่นบูชาของพระเจ้าด้วยเหตุเจ้าร้องไห้คำควรเพราะพระเจ้าไม่สนพระทัยหรือรับเครื่องบูชาด้วยชอบพระทัยจากมือของเจ้าอีกแล้วเจ้าถามว่าเหตุใดพระองค์จึงไม่รับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเจ้ากับภรรยาคนที่เจ้าได้เมื่อหนุ่มนั้นแม้ว่านางเป็นคู่เคียงของเจ้าและเป็นภรรยาของเจ้าตามพันธสัญญาเจ้าก็ทรยศต่อนางแต่ไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติกระทำอย่างนี้ผู้มีสตินั้นย่อมประสงค์สิ่งใดย่อมประสงค์ลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้าดังนั้นจงระวังตัวให้ดีอย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาคนที่ได้เมื่อหนุ่มนั้นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่าเพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้างและการที่ใครกระทำการทารุณต่อภรรยาของตนพระเจ้าจอมโยธาตรัสดีนี้แหละเพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดีอย่าเป็นคนทรยศ Okay, so he gives us this image of people crying at the altar, leaving their tears at the altar. เราครับเป็นภาพของคนที่มาร้องไห้แล้วก็ทิ้งคราบน้ำตาไว้ที่แท่นบูชาของพระ Some เจ้า people see that as the tears of the Jewish women. คือบางคนเนี่ยไปดูคราบน้ำตาจะคิดว่าเป็นคราบนั่นคือคิดว่าเป็นคราบน้ำตาของผู้หญิงชาวอิสราเอล They're weeping because of what the men are doing. แล้วก็ที่เขาร้องไห้เพราะว่าผู้หญิงสามีของพวกเธอเนี่ยทำบางทรยศพวกเธอใช่ไหม Taking these foreign wives and in some cases divorcing them for foreign ก็ wives. คือผู้ชายเนี่ยนะครับไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างด้าวใช่ไหมแล้วก็ไปทิ้งผู้หญิงต่างด้าวคนพวกนี้ไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างด้าวอีกคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ So they made vows, and what they did is like in those times you would be a child, and your marriage would be arranged. คือในยุคนั้นเนี่ยการแต่งงานเขาเรียกว่าเหมือนกับบ้านเราก็คือภาษาคือคุมถุงชนเนาะคือสมัยก่อนเนี่ยคือเขาต้องมั่นกันตั้งแต่เด็กซึ่งแบบยังเด็กๆอยู่เลยแต่ก็คือจับคู่กันมาให้แล้วนะ And so you could be the men would be like 14, 15, 16 years old. ฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็คือจะเป็นตั้งแต่14 15 16เลยที่จะแต่งงาน And the girls would be a bit younger. แล้วก็ผู้หญิงเด็กกว่านั้นอีกนะ And that's when you would get married. ก็คือนั่นเป็นจุดที่แต่งงาน But what's happening is these Jewish boys, they're seeing these foreign women. แต่ว่าไอ้เจ้าเด็กผู้ชายชาวยิวเหล่านี้ใช่ไหมพอมันโตมันก็เห็นผู้หญิงต่างชาตินะฮะ And maybe they're more exotic. แล้วก็คือสวยกว่า Maybe they like them because they don't look like all their women. แล้วก็คือมันดูแบบเขาเรียกว่าดูไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นดีไงเพราะว่าแบบต่างชาติใช่ไหมหน้าตาไม่เหมือนคนในชาติไงดูแบบ Maybe they're just เด่นอะไรเงี้ย young, curious boys, and they're intrigued. แล้วก็คือเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาเนาะเห็นผู้หญิงแบบนี้ก็ต้องตื่นเต้นใช่ไหมฮะ And so instead of marrying the girl that they were pledged to be married ฉะ to, นั้นแทนที่จะสุดท้ายไปแต่งงานกับคนที่ได้หมายมั่นกันทำพันธสัญญากันไว้ they're grabbing these foreign women and marrying them. กลับไปหาผู้หญิงต่างชาติเหล่านี้ก็แต่งงานกับคนเหล่านั้น Right? And so that seems to be one of the things that he's addressing. แล้วก็ตรงนี้นะครับมาราคีก็อธิบายฉากให้เราเห็น And you notice one of the great byproducts of a godly marriage. พี่น้องครับอีกหนึ่งผลผลิตนะครับของการมีการสมรสที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะ He mentioned that they produce godly offspring. ก็คือจะทำให้มีลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้าด้วย So, by the way, that's another thing you're not going to have if you marry somebody who's not a believer and never becomes a believer. พี่น้องครับพี่น้องไม่สามารถมีลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้าได้แน่ถ้าพี่น้องเนี่ยแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อแล้วเขาก็เองก็ไม่เชื่อพระเจ้าต่อไป You're going to have somebody that doesn't help your child look more like Jesus. เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีวันช่วยลูกของพี่น้องให้เหมือนพระเยซูหรอก And the same thing with divorce. If you leave your wife and you marry this woman that loves foreign false gods. เหมือนกันนะครับถ้าพี่น้องไปหย่ากับคนที่เป็นผู้สมรสของพี่น้องแล้วก็ไปแต่งงานกับคนที่ไปแต่งงานกับคนที่นมัสการพระอื่น
Again, man, I know tons of Christians that got divorced. พี่น้องครับผมรู้จักคริสเตียนเยอะมากที่หย่า And then one of the partners like doesn't believe in God at all. แล้วก็มีคนฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ได้เชื่อพระเจ้านะ And the kids live with the believing husband for the weekend. แล้วก็อย่างเช่นลูกใช่ไหมก็ต้องแบ่งกันดูใช่ไหมก็อย่างเช่นลูกอยู่กับคนที่เป็นสามีที่เป็นคริสเตียนเสาร์อาทิตย์ And the unbelieving wife for the rest of the week. แล้วก็อีก5 วันไปอยู่กับภรรยาที่ไม่เชื่อพระเจ้าอะไรเงี้ย Who's going to have more influence? พี่น้องคิดว่าผลเป็นยังไงฮะใครจะมีผลกระทบมากกว่ากัน Right? So by the time that child's 18, they've been influenced more by the unbelieving พอ spouse. เด็กผู้นี้เขาอายุ18ใช่ไหมเขาได้รับการอิทธิพลในเรื่องของความไม่เชื่อมานาน I'm the product of a broken home. ผมเองเนี่ยก็มาจากบ้านที่แตกแยกเหมือนกัน My mom was a believer, but not all that strong. คือแม่ผมเนี่ยเป็นผู้เชื่อที่ไม่ได้เข้มแข็งเลย And my father, he abandoned us, and he's not a believer at แล้ว all. ก็พ่อผมนะครับทิ้งพวกเราไปนะพ่อผมไม่ได้เชื่อพระเจ้า So I know what it is to grow up in a home where Jesus isn't really emphasized. เพราะฉะนั้นผมรู้ดีนะครับว่าการโตในบ้านที่พระเยซูไม่ได้เป็นศูนย์กลางเป็นยังไง And I much prefer the home that my kids are growing up in แล้ว now. ถ้าผมเลือกได้นะผมอยากจะเลือกอยู่บ้านแบบที่ลูกของผมได้โตในทุกวันนี้มากกว่า Right? So it's important not just for now and for your own spiritual ฉะนั้น growth, การแต่งงานไม่ได้มีผลดีเฉพาะในสายวิญญาณของตัวคุณเองเท่านั้น but it's important for your future and generations that come after แต่ you. มันจะมีผลยังลูกหลานของเราและรุ่นต่อๆจากเรา So Malachi, he wraps this section up with this exhortation to the men. ฉะนั้นนะครับสุดท้ายนะครับมาราคีปิดท้ายส่วนนี้ด้วยการความกำชับต่อคนที่เป็นผู้ชาย Guard yourself in the spirit and do not break faith. บอกจงระวังตัวให้ดีอย่าเป็นคนทรยศ And so what I want to do is not just to speak to the men in the room, แต่ว่าผมไม่อยากจะพูดเฉพาะกับผู้ชายเท่านั้นนะครับ but come back to that initial idea of unfaithfulness to one another. กลับมาสู่ความคิดตอนเริ่มต้นที่เราพูดถึงก็คือการที่เราไม่สัตย์ซื่อต่อซึ่งกันและกันจำได้ไหมฮะ No matter the relationship, ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนๆก็แล้วแต่นะ when we're unfaithful to each other, we're unfaithful to God. เมื่อเราไม่สัตย์ซื่อต่อกันก็เท่ากับเราไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า And so what he tells the men to do, I think we all need to do. ฉะนั้นการที่มาราคีบอกอย่างนี้กับผู้ชายนะเราทุกคนต้องทำตามด้วยนะ We need to guard ourselves in the spirit. เราเนี่ยจะต้องระวังตัวให้ดี So what does that even ห mean? มายความว่าไงครับระวังตัวให้ดี And what would that look like? แล้วการระวังตัวเนี่ยจะหมายถึงแบบเป็นรูปธรรมยังไง The literal way to translate that, maybe Thai does it, I don't know. ในคำนี้นะครับถ้าเป็นคำต้นฉบับนะคำรากศัพท์ของมันนะครับ It says control your impulses. คือมันถ้าแปลตรงๆนะคือการบังคับความต้องการของเราควบคุมความต้องการ You can see why it's an important thing to control our impulse. คือมันจำเป็นนะครับที่เราต้องรู้จักเรียนรู้ที่ควบคุมความต้องการของตัวเราถูกไหมครับ Again, think about those boys, they're 14, 15, 16 years old. กลับไปสู่เด็กหนุ่มอายุ 14 15 16 เมื่อกี้นะที่ได้เล่าให้ฟัง They might impulsively say, well, the girl that mom and dad said I had to marry, ก็แน่นอนนะครับเด็กหนุ่มนะครับความปรารถนาของเขานะก็ต้องบอกว่าไอ้ผู้หญิงที่พ่อแม่มั่นหมายไว้ให้เนี่ย she's okay. ก็โอเคนะ She's not really that ก็ beautiful. ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นนะ She's not that ก็ไม่ interesting. น่าสนใจนะ You know, her personality kind of บุ boring. คลิกน่าเบื่อ But this Moabite girl, โอ้แต่ผู้หญิงโมอาคนนี้ดิ she has the long, beautiful ผม hair. ยาวสลวยเชียวนะ She has the I don't want to say brown eye, green eyes. ไม่ใช่ตาต้องบอกว่าตาสีเขียวอ่ะ Bobby Joe, man. เหมือนบอบบี้โจเลย She has the curly hair, ผมหยิกด้วยนะฮะ right? Like they're gonna impulsively say, I don't want to do what I was supposed to do because this is more intriguing, ก็คือพูดง่ายๆแบบใจมันต้องการอีกแบบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ right? Or maybe he doesn't do that. Maybe he does marry his Jewish wife, หรือเด็กกลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะแต่งงานกับคนที่พ่อแม่หมายมั่นไว้ให้ก็ได้นะ but then he spends all this time thinking about what could have been. โอ้แต่ทั้งชีวิตนะครับนั่งจินตนาการอย่างเดียวเลยโอ้ถ้าวันนั้นแต่งงานคนนั้นก็เป็นยังไงหน้าป่านนี้อะไรอย่างเงี้ย And impulsively he divorces his wife and he goes and marries this แล้ว other สุดท้ายก็หย่ากับภรรยาไปอยู่กับคนคนนั้นแหละที่คิดถึงตลอด right? So they're acting on impulse. เพราะฉะนั้นนะครับคนนี้เขาทำตามความปรารถนาความต้องการของตัวเองตลอด Certainly not acting on obedience. แน่นอนนะครับความเชื่อฟังเนี่ยไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นแรงจูงใจของเขาเลย
But I think this is something that would benefit all of us in every one of our relationships สิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่จะช่วยในทุกความสัมพันธ์ของเราในชีวิตของเราเลยนะ to recognize when we are impulsive คือให้เรารู้ตัวเลยนะครับว่าทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกทุกครั้งที่เรามีความปรารถนาขึ้นมาเนี่ย and then to put up the roadblock against our own impulsiveness เราจะต้องรู้จักหาเขาเรียกว่าหยุดอ่ะเป็นตัวมาบล็อกมากั้นในตัวนี้นะ Like all of us have eyes that can get very big คือตาของเราเนี่ยบางทีตาโตเลยนะ and all of us wonder if the grass isn't greener over there อยากจะงวกไปดูว่าบ้านข้างๆเนี่ยสนามหญ้าเขาเขียวกว่าหรือเปล่านะ and all of us can allow our feelings and emotions to dictate what we do instead of our conviction เราเนี่ยบางทีเราปล่อยใช่ไหมให้ความรู้สึกมันเป็นตัวกำหนดการกระทำของเรา and so that's why Malachi says guard yourself ฉะนั้นมาราคีเตือนจงระวังตัวให้ดี control that impulsive behavior เรียนรู้ที่จะควบคุมความปรารถนาความต้องการเหล่านี้ if you don't control your impulse will control you เพราะถ้าเราไม่ควบคุมมันนะมันอาจจะควบคุมเรา and if this is hard for you to do to control your impulse พี่น้องครับมันยากมากนะที่จะควบคุมความต้องการความปรารถนา I'll close with this piece of advice ผมอยากจะจบลงด้วยคำแนะนำที่ผมจะมีให้ในเรื่องนี้นะ give other people in your life permission to point out when you're being impulsive พี่น้องครับเราต้องอนุญาตให้คนอื่นในชีวิตของเราก็พูดกับเราได้ตรงๆเมื่อเราแสดงอาการความปรารถนาเหล่านี้ and be prepared to joyfully accept it when they do point it out และทุกครั้งที่มีคนตักเตือนเราเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะรับด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ I know that I can be impulsive พี่น้องครับผมรู้ตัวเลยนะว่าผมเนี่ยบางทีก็มีความปรารถนา I can make decisions much too quickly บางครั้งเนี่ยผมตัดสินใจเร็วเกิน right or say that I'll do something for somebody when I really shouldn't be saying that at all บางทีก็ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายก็จริงๆเนี่ยไม่ได้ทำนะ and sometimes my wife can be impulsive แล้วบางครั้งภรรยาของผมก็ใจร้อนเหมือนกัน so we have to give each other permission ฉะนั้นเราให้อนุญาตซึ่งกันและกันนะในการจะตักเตือนกัน delicately and nicely and very lovingly คือต้องตักเตือนแบบค่อยๆนะฮะแล้วก็แบบว่าทะนุถนอมเวลาตักเตือนนะ let me know when I'm being an idiot แล้วก็บอกภรรยาไว้นะครับว่าช่วยบอกผมด้วยเวลาที่ผมทำตัวงี่เง่านะ right and you have to find people in your life that you can trust to do that แล้วเราก็ต้องหาคนในชีวิตของเราที่จะกล้าบอกเราเมื่อเราทำตัวงี่เง่าด้วยเช่นกัน that can speak to you and say hey that's not a good relationship ให้คนต้องหาคนที่เขากล้าพูดกับเราได้ว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบอยู่ไม่ใช่ whether it's a friend or somebody that you're interested in พี่น้องครับลองไปหาคนที่เป็นเพื่อนเราก็ได้นะหรือคนที่เราไว้ใจเขานะ and if you have people that you've given permission to do that and you listen to them ถ้าพี่น้องให้อนุญาตคนนั้นใช่ไหมแล้วก็พี่น้องเรียนรู้ที่จะรับคำของคนนั้น then you'll have a chance to not be thought of as ฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องอนุญาตแบบนั้นมันก็มีโอกาสนะ unloving, unkind, ungracious, unfaithful ที่พี่น้องเนี่ยจะไม่เป็นเหมือนกับที่พระคัมภีร์ตอนนี้เขาเตือนไว้ right but it's somebody that God declares as faithful because of how you conduct yourselves among each other แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสนะที่พระเจ้าจะเรียกว่าเป็นคนนี้เป็นคนสัตย์ซื่อจำพรรคของพระองค์เพราะเราสัตย์ซื่อในความสัมพันธ์ที่พระองค์ทรงมอบหมายไว้ให้เราดู So it's my prayer that you guys would seriously think about who you're dating คือที่เมื่อกี้ทำเรื่อง seriously เยอะๆเนี่ยแปลว่าคือผมจริงจังมากในเรื่องนี้นะครับอยากให้ทุกคนพิจารณาให้ดีคนที่เราจะคบหรือกำลังคบหาอยู่ not just you guys but whoever's watching ไม่ใช่เฉพาะสองคนนี้ฝั่งนี้หรือคนที่เนี่ยแต่ทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ because I firmly believe that marrying somebody who doesn't love Jesus เพราะผมเชื่อมั่นเลยว่าการที่เราไปแต่งงานกับคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซู it could work out มันอาจจะไปได้ก็ได้เป็นได้นะ you could lead them to him มันเป็นไปได้นะครับที่เราจะพาเขาไปเชื่อ but that's an incredible risk แต่โคตรเสี่ยง and it's more likely แล้วก็มันมีโอกาสมากกว่า like coronavirus man เหมือนโคโรนาเลย that you're going to be infected ก็คือเราเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อใช่ไหม right that as they worship false gods you're going to be introduced to the false god พอเราเห็นเขานมัสการพระอื่นเขาจะแนะนำพระอื่นนะให้เราได้รู้จัก and like Solomon the wisest guy who ever lived แล้วก็เหมือนซาโลมอนนะครับถึงแม้เขาเป็นคนมีปัญญานะฉลาดที่สุดในโลก your heart will be turned away หัวใจของพี่น้องก็จะถูกหันออกไปจากพระองค์
Don't try to be the hero. พี่น้องครับอย่าทำตัวเป็นวีรบุรุษนะ The hero says like I'm going to date her, I'm going to date him, and I'm going to lead them to โอ้ Jesus. พวกวีรบุรุษนะบอกโอ้เนี่ยเดี๋ยวเด็กคนนี้นะเดี๋ยวพาคนนี้มาถึงที่เยซูเลยนะ Do that before you marry them, พี่ man. น้องครับทำก่อนแต่งเถอะครับนะ And if they're unwilling to become a แล้ว Christian, ถ้าเกิดคนนั้นเขาไม่อยากจะเป็นคริสเตียน no way you can walk down the aisle. พี่น้องครับอย่าไปเดินขึ้นไปบนทำให้ท่านบูชาเลย Let's pray. ให้เราทำด้วยกันครับ Father, พระบิดา thank you for your grace, เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระองค์ and thank you for your examples. ขอบคุณสำหรับตัวอย่างของพระองค์ด้วย Like even in these sections of scripture that are difficult, ถึงแม้ในพระคำบางส่วนในพระคัมภีร์ที่อ่านยากแบบนี้ where we just read 16 verses of rebuke, ที่เราได้ต้องอ่านคำตำหนิของพระองค์คำดุของพระองค์มา16ข้อติดกันเนี่ย like children before their parents, เหมือนลูกน้อยที่อยู่ต่อหน้าบิดามารดา we can see the value of this. เราก็ยังสามารถเห็นคุณค่าของพระวจนะของพระองค์ In your rebuking, we can see your love. ในการตักเตือนของพระองค์เราเห็นความรักของพระองค์ You are trying to guide us and to protect us ที่พระองค์อยากจะนำเราและอยากจะปกป้องเรา and to help us to do the right thing. เพื่อจะช่วยเราทำสิ่งที่ถูกต้อง Father, it is our prayer พระเจ้านี่เป็นคำอธิษฐานของเรา that everybody who hears this lesson ที่ทุกคนที่ได้ฟังพระวจนะวันนี้ and reads the words of Malachi และได้อ่านพระวจนะมาราคี would take it to heart จะนำเข้าไปสู่จิตใจของตัวเอง and would apply these things in their lives. แล้วก็ไปปรับใช้ในชีวิตของเขา Help us to take this seriously พระเจ้าขอให้เราจริงจังในเรื่องนี้ because you have made marriage the most serious relationship. เพราะว่าพระองค์ได้ให้การสมรสเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด The relationship where the gospel can best be revealed to other เป็น people ความสัมพันธ์ที่สามารถสำแดงพระกิตติคุณข่าวดีของพระองค์ให้ชัดเจนที่สุด and where the gospel can best be applied with other people. แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะสามารถนำพระกิตติคุณของพระองค์ไปปรับใช้ได้อย่างชัดเจนที่สุด I pray for all the married couples of Tairomprakhun พระเจ้าอธิษฐานเผื่อคู่สมรสทุกคู่ในคริสตจักรไตรรงค์ประคุณ that they would come back to what the heart of marriage is ขอให้ทุกคนกลับมาสู่วัตถุประสงค์ของการสมรส and live to make their spouse more beautiful. คือมีชีวิตอยู่เพื่อทำให้คู่สมรสนั้นเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น And I pray for all those who are not married พระเจ้าอธิษฐานเผื่อคนที่ยังไม่แต่งงานด้วย that they would either just find complete radical joy in their singleness ขอให้เขาเนี่ยจะพบความชื่นชมยินดีในความเป็นโสดของเขา or that they would marry somebody who loves Jesus as much as they do. หรือพระองค์จะทรงจัดเตรียมบางคนที่ให้เขาแต่งงานด้วยซึ่งรักพระองค์อย่างสุดใจ I pray this in Jesus' name. โดยการในพระนามพระเจ้า Amen.